สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีสมปองกับสมใจนะเขานัดกันไปที่โรงแรมม่านรูดพอเข้าไปในห้องโรงแรมม่านรูดสมปองเขาก็ถามสมใจว่าเธอบอกกับพ่อแม่ของเธอหรือเปล่าว่าเธอน่ะจะมาช้อปปิ้งที่โลตัส2-3 ชั่วโมงใช่ไหมส่วนสมใจก็บอกสมปองไปว่าอ๋อเปล่าค่ะฉันแค่บอกสามีของฉันว่าจะมาแค่ชั่วคราวค่ะประเดี๋ยวเหอะ